ก็ดีนะครับเป็นกระดิ่งจับเต็มตัวนี้เป็นสีใหม่ครับสีแดงสวยงามครับลองดูครับอีกแล้วเขี่ยพื้นที่ให้สะอาดก่อนปลาอยู่พวกเดิมโอ้ยหลอกกันดีกว่านึกว่าไม่อยู่กัดนิ่งเลยอ่ะกัดไงนั่นไงกัดนอนนิ่งเลยอ่ะต้องเขย่าเขาเขาคอไว้แล้วไปแล้วสายพี่อีนะครับเนี่ยใหญ่ไหมครับ2.5 ขึ้นได้เขย่าก่อนครับเขย่าต้องเขย่าครับน่าจะเข้าตัวเบ็ดแล้วโดนแล้วครับกลับแล้วโดดเลยก็ดีนะครับไม่ค่อยเลี้ยงครับไม่ค่อยเล่นครับกัดปุ๊บลงปุ๊บตีปุ๊บกัดโดดเลยใจเย็นยกก่อนละกันปุ๊บก็กัดปุ๊บโดดเลยก็มันกัดลูกปลาดีครับก็ลองเปลี่ยนแล้วกระดิ่งดีหรือเปล่าก็เป็นกระดิ่งจัดเต็มนะครับตัวนี้เป็นสีใหม่ครับสีแดงปลาช่อนไซส์สวยนะครับนี่ครับสีแดงครับซัดไปเต็มปากนึกว่าติดยากครับพอกัดเสร็จผมก็ตกสายหน่อยนึงก็ใช้กระดิ่งงั้นถ้าเราปิดเบรกอ่ะอย่าวัดแรงครับปากมันฉีกครับตัวเบรกมันเล็กก็ค่อยๆเป็นไม่ได้ก็เปิดเบรกก่อนนะครับถ้าตีกระดิ่งโอเคครับกระดิ่งจัดเต็มครับสีใหม่สีแดงโอเคครับสีแดงแรงฤทธิ์สุดยอดผม